มีอยู่100 กว่าใบถังมาได้80เองแล้วนี่ยัง6คนเดินหมาไม่เดินเอากี่ใบจ๊ะปกติเนี่ยเหลือใบเดียวแต่เขายังไม่มาติ๋วมัน15 ใบหรือ10 ใบพ่อ จัดไว้15 ใบก็ได้ มันมีคนนึง15ไม่รู้ว่าใครติ๋วมันน่าจะ10 52 บาทจ้าจ้านี่รุ่นที่3แล้วนะหมดรุ่นนี้คงไม่ได้กินแล้วล่ะ100 ปีใช่ตั้งกระโปงมาหมดยังนี่ อ๋อของไอ้แหว15 ใบเอาไปแล้วกูก็งงข้าวเหลือติ๋ว10ตี้10เฮ้ยเจ้ามันเดี๋ยวมา10 30เจ9 โมงเดี๋ยวมาเอานะคนสวย ชื่ออะไรคนสวย โทรศัพท์แม่งยังหายเลย แถวนี้ไม่หายอ่ะ ไอ้ป้า อันนี้ไม่อยู่ ขายของไฟล่างแหละถ้าเกิน4 ใบก็บ่ได้เท่าไหร่คะ 52แบ่งไปเพราะอะไรกันวางพร้อมด้วยลูกเดี๋ยวไหว้ที่ทูบลงเนี่ยไม่ได้กินไม่ใส่ถุงระบายสวยๆเลยอ่ะ เลือกข้าวใส่กระเทียม ไปฮัลโหล
วันนี้วันไหว้ไม่ได้กินอะไรพวกเนี้ยผัดหน่อกล้วยอะไรพวกเนี้ยรอสักครู่ถ้าไม่หยิบหยิบเมื่อติดกับถุงไปเดี๋ยวก็หมดโอเค60 60 J 20พอดีหนมเหลือแค่เนี้ย